ในแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็เคลมว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะที่สาวๆซึ่งชื่นชอบการแต่งตัวแล้วก็แฟชั่นหรูหราอยากจะได้กันค่ะถึงตรงนี้ถือได้ว่าเป็นย่านที่แพงที่สุดของที่สุดเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาเดินกันที่เกาะแมนฮัตตันย่านสุดหรูของมหานครนิวยอร์กเลยนะคะที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกันจากรัฐอื่นหรือว่านักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะคะมาที่นี่ปุ๊บไม่ว่าจะมองซ้ายมองขวาหรือมองไปด้านบนนะคะก็จะพบกับตึกรามบ้านช่องสุดอลังการเลยล่ะค่ะแต่ความสวยงามแบบนี้ทราบไหมคะคุณผู้ชมมันมาพร้อมกับราคาอสังหาริมทรัพย์ที่แพงมากๆเลยนะคะถึงขนาดที่ว่าเศรษฐีซื้อไม่ได้มหาเศรษฐีก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันค่ะต้องมีเงินนะคะถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีหลายพันล้านเท่านั้นถึงจะซื้อบ้านที่นิวยอร์กได้นะคะแต่สงสัยกันไหมคะว่าอะไรถึงทำให้อภิมหาเศรษฐีเหล่านี้ยอมจ่ายเงินเป็นพันล้านเพื่อจะมาอยู่ที่นี่แสดงว่าย่านนี้ต้องมีอะไรดีแน่ๆค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเที่ยวย่านที่เขาเรียกกันว่าFifth Avenue หรือว่าถนนหมายเลข 5 ค่ะ ซึ่งแพงที่สุดแล้วค่ะในเกาะนี้ตรงนี้นะคะ Fifth Avenue ถนนหมายเลข 5 ของนิวยอร์กค่ะเป็นถนนสายสำคัญนะคะซึ่งมีความยาวประมาณเกือบ10 กิโลเมตรได้ค่ะทุกคนโดยจะเริ่มต้นนะคะจากทางตอนเหนือของเกาะบริเวณเซ็นทรัลพาร์คค่ะแล้วก็ทอดตัวยาวลงมาเรื่อยๆนะคะสู่ด้านล่างของเกาะนั่นเองค่ะแล้วต้องบอกว่าในทุกๆแยกทุกๆมุมนะคะของ Fifth Avenue เนี่ยก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมีความสวยงามอยู่ค่ะวันนี้ค่ะครูจะพาท่องทุกจุดที่เขาบอกว่าสวยดีแล้วก็น่าสนใจของ Fifth Avenue กันเลยค่ะจุดแรกเลยนะคะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Fifth Avenue ที่กูจะพาทุกคนมาชื่นชมกันในวันนี้ค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเห็นสวยงามแบบนี้ที่นี่ไม่ใช่พระราชวังไม่ใช่โบสถ์แล้วก็ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะคะเป็นหอสมุดของคนนิวยอร์กนั่นเองค่ะพอเห็นแบบนี้นะคะทุกคนต้องบอกว่ารู้สึกชื่นชมมากๆเลยที่คนที่นี่เห็นถึงความสำคัญของการอ่านแล้วก็ความรู้นั่นเองค่ะPublic Library นะคะตรงนี้เนี่ยเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 1911 นะคะ100 กว่าปีได้แล้วตอนที่เปิดใหม่ๆเนี่ยเรียกเสียงฮือฮาได้มากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นอาคารที่สร้างด้วยหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดในขณะนั้นค่ะโดยเขามีการนำเข้าสถาปัตยกรรมจากฝรั่งเศสที่เรียกว่าโบซาร์นั่นเองค่ะหมายถึงศิลปะที่สวยงามค่ะสวยงามยังไงใช่ไหมคะมองย้อนกลับไปดูนะคะเราจะเห็นว่าเขามีการนำเอาสถาปัตยกรรมแบบกรีกโรมันอย่างเช่นคอลัมน์หน้าต่างสมมาตรต่างๆนะคะมาใช้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีความสวยงามอ่อนช้อยของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกแล้วก็เรเนซองส์ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้นะคะจากบริเวณปูนปั้นต่างๆนั่นเองค่ะเพราะเป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะคะจะมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมากๆแล้วก็จะมีหนังละครซีรีส์ต่างๆนะคะมาถ่ายทำที่นี่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Sex and the City นะคะหรือว่า The Day After Tomorrow นั่นเองค่ะนะคะทุกคนที่มาที่นี่กันเนี่ยนอกจากเขาจะเข้าไปด้านในเพื่อไปอ่านหนังสือไปหาความรู้แล้วบางคนก็จะมานั่งอาบแดดกันบริเวณสวนลานด้านนอกหรือนักท่องเที่ยวค่ะก็จะมาถ่ายรูปกันแต่ว่าถ้าเขามาที่นี่ใช่ไหมคะคุณผู้ชมก่อนกลับเนี่ยทุกคนก็จะต้องมาถ่ายรูปกับสิงโตซึ่งถือได้ว่าเป็นแมสคอตหรือว่าสัญลักษณ์ของที่หอสมุดแห่งนี้เลยล่ะค่ะ
แล้วเขามีชื่อด้วยนะคะ ซึ่งตั้งให้เพื่อเป็นเกียรติกับผู้บริจาคเงินในการสร้างหอสมุดแห่งนี้ค่ะก็จะมีสิงโตที่ชื่อว่า Leo Astor แล้วก็ Leo Lennox นั่นเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรียก2ชื่อนี้ไม่ได้แล้วนะคะเขาถูกเปลี่ยนชื่อค่ะในปี 1930 ซึ่งช่วงนั้นนะคะต้องบอกว่านิวยอร์กเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำมากๆเลยก็เลยทำให้ผู้ว่าขณะนั้นเปลี่ยนชื่อสิงโตนี้เป็น Patience แล้วก็ Fortitude ค่ะเพื่อให้คนนิวยอร์กเนี่ยเวลาเดินผ่านแล้วรู้สึกฮึกเหิมมีความอดทนแล้วก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็ก้าวผ่านวิกฤตนั้นไปได้นั่นเองค่ะถ้ามาที่นี่แล้วต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ให้ได้เลยนะคะพาเดินเที่ยวเล่นกันในย่านคนพลุกพล่านมาสักพักแล้วนะคะหลายคนอาจจะเริ่มสังเกตแล้วก็รู้สึกเอะใจทำไมบางคนถึงใส่หน้ากากทำไมบางคนถึงไม่ใส่ใช่ไหมคะต้องบอกว่าที่นิวยอร์กเนี่ยเขาฉีดวัคซีนกันไปกว่า 70% แล้วและสัดส่วนประชากรที่ติดโควิดก็ลดลงเป็นอย่างมากรัฐบาลเขาก็เลยผ่อนคลายมาตรการค่ะใครอยากจะใส่หน้ากากก็ใส่ได้แต่ใครที่ฉีดวัคซีนครบแล้วอยากจะเดินรับลมชมวิวบนถนนโดยไม่ต้องใส่หน้ากากก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะถือเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนที่จะเลือกค่ะย่านตรงนี้นะคะถ้ามองไปเนี่ยจะมีแต่แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยค่ะที่นี่เนี่ยเรียกกันว่า Ladies Mile นะคะถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือย่านคุณหญิงคุณนายค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีแค่ร้านค้าขายของเครื่องประดับร้านเพชรอยู่ไม่กี่ร้านนะคะแต่คุณหญิงคุณนายที่ไม่ต้องทำงานในแต่ละวันเนี่ยนะคะสมัยก่อนก็จะนั่งรถม้ามาจอดปุ๊บเดินเข้าไปซื้อเครื่องเพชรเดินมาจิบชาคุยกับเพื่อนๆหลังจากนั้นค่ะร้านค้าอื่นๆก็เลยเริ่มเห็นว่าที่นี่ลูกค้ามีกำลังซื้อเยอะมากๆเลยก็เลยมาสร้างร้านบริเวณนี้กันมากขึ้นนะคะผ่านไป100 กว่าปีค่ะทุกวันนี้นะคะมีร้านค้าเนี่ยอัดแน่นตลอด2 ข้างทางเลยล่ะค่ะเราก็เลยจะเห็นว่าคนที่เดินไปเดินมาบริเวณนี้ถือถุงช้อปปิ้งกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะพูดถึงห้างเก่าแก่หรูหราเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีทุกประเทศค่ะคุณผู้ชมอย่างถ้าในอังกฤษเนี่ยก็จะมีห้าง Harrods ไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นห้างเกสรนะคะแต่ถ้ามาที่นิวยอร์กแล้วต้องห้างนี้เท่านั้นค่ะ Saks Fifth Avenue นะคะตรงนี้เลยค่ะเราจะเห็นว่าที่นี่นะคะจะเป็นอาคารห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากทั้งบล็อกมีแต่ห้าง Saks เลยค่ะแล้วก็สูงมากเลยนะคะถึง10 ชั้นในแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็เคลมว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะที่สาวๆซึ่งชื่นชอบการแต่งตัวแล้วก็แฟชั่นหรูหราอยากจะได้กันค่ะข้างในเนี่ยจะมีร้านอะไรบ้างมีแบรนด์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีจุดหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าสาวๆต้องชอบค่ะหา directory ก่อนดูแลชั้น8ของเราค่ะไปกันค่ะไม่บอกหรอกว่ามีอะไรแต่จะบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่กูชอบมาก ใช่คือที่เนี่ยวันนี้อาจจะดูคนไม่เยอะเนาะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาคนจะเยอะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 11 โมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะที่นี่จะไม่เปิดเหมือนบ้านเราหรือว่า3 ทุ่มไม่ถ้าบ้านเราจะเปิดแบบตั้งแต่ 10 โมงใช่ไหมถึงแบบ3-4 ทุ่มบางทีมีมิดไนท์เซลด้วยถึงเที่ยงคืนแต่ที่นี่จะเปิดประมาณสักทุ่มหนึ่งแม็กซิมัมก็ปิดนะคะชั้นนี้ชั้น4เห็นนะชั้น1เป็นพวกเครื่องประดับชั้น2เป็นกระเป๋าชั้น3เป็นพวกเครื่องสำอางชั้น4เสื้อผ้าชั้น5เสื้อผ้าชั้น6เสื้อผ้าชั้น
ชั้น 7 เสื้อผ้าผู้ชาย 6 7ชั้น 8 นี่ รองเท้าเหรอครับ 10022 ชูใช่ไหมคะเขาบอกว่าที่เนี่ยคือแผนกรองเท้าใหญ่มากถึงขนาดต้องมีรหัสไปรษณีย์10022 เป็นส่วนตัวเลย แล้วนอกจากผู้หญิงแล้วมีผู้ชายไหมนะ ไม่ค่อยมีนะรองเท้าส่วนใหญ่ผู้หญิง คือแยกเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะเลย ใช่นี่ไงแร็กเซล 60% มีแยกไซส์ด้วย คือถามว่าใหญ่ไหมจริงๆอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันเป็นโซนรองเท้าหมดเลย แล้วเป็นแบรนด์ที่แบบไฮเอ็นทั้งนั้นเลย ซึ่งแปลกจังเลยอ่ะอุ๊ย พอดีเหลือนิดนึง เดี๋ยวนิดนึง อันนี้ของมิวมิวคือต้องบอกว่าความสับสนของที่เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เป็นไซส์3 4 3 5 3 6เหมือนบ้านเราเนอะหรือว่าแบบอังกฤษอะ3 4 5 6เขาจะเป็นไซส์เหมือน 7.5 5.5 แปลกๆไม่เคยลองก่อนนะคะ คุณน่าจะเป็นผ้า อืมฮะ มันเป็นเกล็ดๆอ่ะ น่ารักดีอ่ะ อ๋อไม่ใช่เกล็ดมันเป็นกลีบกุหลาบ แค่เรียกจะเสียเลย มันบีบตรงนี้ไงแต่ว่ามันหลุดตรงนี้เหลือเขาน่าจะมีแต่ไซส์ใหญ่ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีตรงนี้เดี๋ยวพาไปชมตรงอื่นต่อมันไม่มีไซส์เลย ก็จะใส่หน้าได้ อุตสาห์ลดตั้ง 60% ใส่ได้พอดีเลยไม่สวยมันดูแสบตามากเลยอะ สีเด่นมากเลย สังเกตไหมคะชั้นเนี้ยมีแต่ผู้หญิง สังเกตไหมชั้นเนี้ยคือผู้หญิงล้วนๆเลยค่ะ ผู้ชายก็ตามมากับรูปประกอบนะครับ ผู้ชายหน้าตาเหมือนโดนบังคับมาค่ะ ครับไม่ต้องลุ้น ใช่18,000แต่นอกจากแผนกรองเท้าสุดอลังการที่ขายแต่แบรนด์หรูหรา ราคาไม่ต่ำกว่าคู่ละ10,000 บาทแล้วนะคะ ที่ห้างนี้เนี่ยก็ยังมีแผนกเสื้อผ้าทั้งของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งเต็มไปด้วยคอลเลกชันใหม่เอี่ยมส่งตรงจากรันเวย์ของดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก แล้วก็ยังมีโซนเครื่องประดับอ c เซสซอรีจากแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย ที่ช่วยเพิ่มความเป๊ะความเก๋ให้กับคนที่รักการแต่งตัว และก็ยังมีแผนกเครื่องสำอางด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะมีทั้งน้ำหอม เครื่องประทินผิวสุดหรูหรา มาล่อตาล่อใจสาวๆอีกด้วย บอกเลยนะคะ สายแฟชั่นสายไฮโซ มาถึงห้างนี้แล้วไม่น่าจะอดใจไหว ต้องมีเหมาหมดชั้นกลับบ้านบ้างล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยเดินเล่นมาประมาณสัก4 กิโลเกือบ5 กิโลได้แล้วนะคะ แต่จะบอกว่า
ไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชมส่วนหนึ่งเลยนะคะก็เพราะว่าที่เนี่ยอากาศไม่ร้อนมีลมพัดเย็นมาตลอดเวลาเลยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเหนื่อยกับการเดินค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งกูคิดว่าสำคัญมากๆเลยค่ะก็คือทางเท้าที่นี่ค่ะ ที่นี่เนี่ยทางเท้าจะกว้างขวางมากๆมากกว่าบ้านเรานะคะ ประมาณ 4-5 เท่าได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะมันทำให้เราสามารถเดินได้สบายๆไม่ว่าจะมีคนถือถุงช้อปปิ้งมาเยอะแค่ไหน มีนักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มมากมายยังไง เดินได้เรื่อยๆตลอดทั้งเส้นเลยละค่ะ แล้วที่นี่ค่ะไฮไลท์เลย Rockefeller Center นะคะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลย อย่างแรกพอคนมาถึงปุ๊บเขาจะมาถ่ายรูปกับรูปปั้นยักษ์แอตลาสนะคะ ซึ่งก็คือยักษ์ที่แบกโลกทั้งใบไว้นั่นเองค่ะ ส่วนด้านในนะคะ Rockefeller เนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวที่อยู่สูงมากๆเลยนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวนิวยอร์กได้แบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ คนเนี่ยจะรู้จักที่นี่กันแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักพอมาเห็นปุ๊บตกใจโอ้โห มีตึกสวยๆ อยู่ตรงข้ามแบบนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้นะคะทุกคนก็คือ St. Patrick Cathedral of Manhattan ค่ะ หรือว่ามหาวิหาร St. Patrick นั่นเองนะคะ สร้างขึ้นมาเนี่ย100 กว่าปีได้แล้ว ต้องบอกว่าสมัยตั้งแต่มี Fifth Avenue เนี่ย ก็มีมหาวิหารแห่งนี้แล้วนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยถูกล้อมรอบนะคะ ด้วยตึกสูงระฟ้ามากมาย แต่สมัยก่อนที่นี่ค่ะ ถือได้ว่าสวยงามยิ่งใหญ่มากๆ ลักษณะการก่อสร้างนะคะ ก็จะเหมือนกับมหาวิหารในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นที่ฝรั่งเศสเยอรมันหรือว่าอังกฤษ ก็คือสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนั่นเองค่ะ ก็จะมีเส้นสายที่สูงขึ้นไปนะคะ สู่ท้องฟ้า มีปูนปั้นที่งดงามค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คนอาจจะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บค่ะ เขาบอกเลยว่าลานด้านหน้านี่คือ มีคนอยู่เป็นร้อยเป็นพันเลยนะคะ เพื่อจะเข้าไปด้านในเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่า Sunday Mass นั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาที่นี่อยากจะให้มองไปที่ประตูบรอนซ์ด้านหน้าค่ะ ตรงนั้นนะคะจะมีความสวยงามมากๆ และจะมีนักบุญที่มีชื่อเสียงของนิวยอร์กอยู่ 6 ท่านค่ะ เป็นผู้หญิง 3 ท่าน ผู้ชาย 3 ท่านสื่อให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันในการนับถือศาสนานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะแลนด์มาร์คที่ต้องพามาดูให้ได้เลยค่ะ เห็นหมุดตรงนี้ไหมคะทุกคน อันนี้คือ Landmark Celebration Fifth Avenue ค่ะ บอกว่าเป็นสถานที่สำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือตึกคาเทียนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปเลยค่ะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนนู้นเลย Fifth Avenue เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเพชรร้านพลอยร้านเครื่องประดับต่างๆนะคะคาเทียเนี่ยก็อยู่คู่กับถนนเส้นนี้มาได้100 กว่าปีแล้วนะคะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยคาเทียไม่ใช่แบรนด์ของที่นิวยอร์กหรือของอเมริกันนะคะ ถ้ามองขึ้นไปบนธงเนี่ยเราจะเห็นว่ามีธงของฝรั่งเศส เพราะเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยเริ่มต้นมาจากที่นั่นค่ะ ตั้งแต่ในปี 1800 เลยนะคะ เห็นไหมคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปกันเยอะมาก แต่ว่าถ้าเราจะเป็นนักช็อปใช่ไหมคะ เราก็จะเดินเข้าไปด้านในค่ะ หรือถ้าวันนี้ยังไม่อยากช็อปอยากมาดูก่อนว่ามีอะไร ที่นี่จัด Window Display ไว้สวยมาก แล้วมีอยู่คอลเลกชันหนึ่งนะคะที่กู๊ดบอกเลยว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบกี่ร้อยปี ดูปุ๊บรู้เลยค่ะว่าคาเทียตรงนี้นั่นเองค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าเครื่องประดับทุกชิ้นเลยนะคะ จะมีลักษณะเหมือนกับเสือแพนเตอร์ค่ะ เรียกว่าลาแพนเตียเดคาเทียนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเสือแพนเตอร์เนี่ยเขามีจุดกำเนิดมาตั้งแต่ในสมัยประมาณ 1,900 ต้นๆเลยนะคะ ซึ่งคนที่คาเทียเนี่ยเขาบอกว่ามันสื่อถึงหญิงสาวที่มีความสวยงาม ปราดเปรียว อ่อนโยน นุ่มนวลแต่ก็ฉลาดลุ่มลึกนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นมานะคะสัญลักษณ์ของคาเทียเลยก็คือเสือแพนเตอร์ค่ะ ที่มีจุดสีดำทำจากโอนิกซ์นะคะ แล้วก็ตาสีเขียวนั่นเองค่ะ เดินสักพักหิวค่ะ แต่ที่นี่นะไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่บอกว่ามาต่างประเทศเนี่ยจะไม่มีร้านข้างทางเลย ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ที่นี่เนี่ยทุกมุมทุกตึกเลยค่ะ Hello can I have one chili hot dog please and a bottle of water and one Gatorade yeah the blue one does it taste any different thank you how much is it 8นี่ค่ะ มานิวยอร์กทั้งทีใช่ไหมคะ เราก็จะต้องทานฮอทดอกกันค่ะ เพราะว่าเจ้าฮอทดอกเนี่ยนะคะ ถูกคิดค้นขึ้นมาจากนิวยอร์กเลยค่ะหอมมากอ่ะอร่อยอ่ะถ้ามันมีซอสแล้วอร่อยนะ จากที่เราเริ่มต้นกันนะคะคุณผู้ชมสุดนู่นเดินมาเรื่อยๆนะคะตามทางจนถึงตรงนี้ถือได้ว่าเป็นย่านที่แพงที่สุดของที่สุดเลยนะคะฝั่งนี้คือโรงแรม Regis ฝั่งตรงข้ามคือโรงแรม Peninsula New York ค่ะซึ่งราคาต่อคืนนะคะของทั้ง2โรงแรมนี้เริ่มต้นตั้งแต่หลายหมื่นไปจนถึงเฉียดล้านเลยล่ะค่ะถามว่าทำไมแพงขนาดนั้นใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าในแมนฮัตตันเนี่ยเขาอยู่ในตึกในอาคารสูงๆกันพื้นที่สีเขียวหายากมากบ้านใครโรงแรมไหนอยู่ใกล้เซ็นทรัลพาร์คตรงนั้นล่ะค่ะราคาจะพุ่งกระชูดเชียวซึ่งที่นี่เนี่ยสามารถมองลงไปนะคะเห็นสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คตรงนู้นเลยล่ะค่ะเราก็เลยจะเห็นว่าแถวนี้นอกจากโรงแรมจะแพงแล้วนะคะร้านค้าต่างๆก็จะเป็นแบรนด์เนมที่มีราคาแพงๆทั้งนั้นอย่างเช่น Rolex ตรงนู้นนะคะหรืออีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งกูเชื่อว่าสาวๆเนี่ยจะต้องชื่นชอบมากๆเลยเพราะว่าเป็นร้านเพชรในตำนานค่ะร้าน Harry Winston นะคะใครที่รู้จักมาริลิน มอนโรนิโคล คิดแมนใครเคยฟังเพลง Diamonds Are a Girl's Best Friend ก็จะรู้ว่าเขาพูดถึงว่าเพชรของคุณแฮร์รี่ วินสตันนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยเพราะที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีแต่เพชรคุณภาพที่ดีที่สุดเท่านั้นถึงจะเข้ามาในร้านนี้ได้ค่ะจากร้านเพชร Harry Winston นะคะเดินมาอีกไม่ถึง10 ก้าวเลยค่ะทุกคนเราก็จะมาถึงตรงนี้นะคะเห็นนาฬิกาไหมคะสวยมากเลยค่ะด้านบนเนี่ยเขาจะเขียนว่า Trump Tower ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่นะคะก็คือตึกที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะแล้วยิ่งใครที่เป็น FC แฟนคลับของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็จะต้องชอบที่นี่มากๆค่ะเพราะเขาบอกว่านอกจากที่นี่นะคะจะเป็นอาคาร Mixed Useมีห้างมีร้านหรูนะคะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารแล้วเนี่ยก็ยังเป็นคอนโดมิเนียมซึ่งมีญาติๆนะคะลูกหลานของประธานาธิบดีทรัมป์อยู่ที่นี่กันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะเราก็เลยจะเห็นว่าเห็นไหมคะจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมาช่วยคอยดูความปลอดภัยอยู่ที่นี่ด้วยค่ะแต่เขาก็เปิดให้คนเนี่ยมาถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเข้าไปกินข้าวช้อปปิ้งก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันค่ะใครเป็น FC ประธานาธิบดีทรัมป์ที่นี่เลยค่ะนอกจาก Trump Tower แล้วนะคะบริเวณถนน Fifth Avenue ช่วงถนนที่ 59 ถึง 96 ตรงนี้ใครๆเขาก็บอกว่าเป็นแหล่งรวมตัวของคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจนได้ชื่อเล่นเก๋ๆว่า Billionaire Row หรือว่าเวิ้งเศรษฐีพันล้านในภาษาไทยนั่นเองค่ะซึ่งค่าที่ดินบริเวณนี้แพงเกินบรรยายค่ะคุณผู้ชมเป็นที่มาของตึกสมัยใหม่ซึ่งเขาเรียกกันว่า Pencil Tower หรือว่าหอคอยดินสอเพราะว่าตัวฐานรากเนี่ยจะอยู่บนพื้นที่อันน้อยนิดแต่ว่ากลับสูงลิบลิ่วจนมีรูปทรงคล้ายกับดินสอที่ถูกปักไว้บนพื้นดินนั่นเองค่ะ
และด้วยราคาที่ดินสุดแพงกับดีไซน์สุดหรูสุดล้ำสมัยตึกย่านนี้ค่ะก็จะมีราคาแพงมากคอนโดบางห้องนะคะเขาบอกว่ามีราคาสูงกว่า 3,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะสิ่งหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมกูสังเกตมาหลายรอบแล้วที่บ้านเราไม่มีเหมือนเขาค่ะก็คือไฟจราจรนั่นเองค่ะสังเกตไหมคะถ้าเป็นสัญญาณไฟจราจรบ้านเราเนี่ยจะเป็นเสาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีสัญญาณเนี่ยติดอยู่ตรงนั้นเลยแต่ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเราจะเห็นว่ามีเสาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะโค้งออกมานะคะตรงกลางถนนทำให้สัญญาณไฟจราจรเนี่ยจะอยู่เหนือถนนเลยค่ะไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็จะเห็นสัญญาณได้ชัดเจนมากๆค่ะแต่สำหรับคนเดินเท้าแบบเรานะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีสัญญาณจราจรเป็นของตัวเองค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าห้ามเดินนะคะเขาก็จะเป็นรูปมือห้ามแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะคะก็แปลว่าเดินได้นั่นเองค่ะเดินชมแหล่งช้อปปิ้งมาสักไกลแล้วนะคะตอนนี้ก็มาถึงเซ็นทรัลพาร์คสวนสาธารณะใจกลางเกาะแมนฮัตตันแล้วล่ะค่ะตรงนี้ก็คือปอดสีเขียวของคนนิวยอร์กทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นทุกเชื้อชาติเป็นสถานที่ซึ่งแสดงถึงความเท่าเทียมแล้วก็เสรีภาพของผู้คนอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะภายในสวนสาธารณะเขาก็จะมีจุดออกกำลังกายจุดจัดกิจกรรมพร้อมทั้งแลนด์มาร์คสวยๆมากมายจนกลายเป็นโลเคชั่นถ่ายหนังยอดฮิตมากกว่า300เรื่องเลยล่ะค่ะเซ็นทรัลพาร์คนะคะเอาเข้าจริงเนี่ยกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะเดินทั้งอาทิตย์เนี่ยก็ชมได้ไม่ทั่วนะคะแต่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมว่าตลอดเส้นทาง Fifth Avenue ที่เราเดินมาเลยนะคะไล่ตั้งแต่หอสมุดนิวยอร์กมาจนถึงเซ็นทรัลพาร์คทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นแล้วก็คงอยู่อย่างสวยงามได้จากการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็การบริจาคทุนทรัพย์ของคนในนิวยอร์กที่เห็นถึงสาธารณประโยชน์นั่นเองนะคะจากตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปอีกจุดหนึ่งซึ่งก็เกิดขึ้นจากการบริจาคทุนทรัพย์ของคนนิวยอร์กเช่นกันนะคะเรียกว่า Museum Mile ค่ะตรงนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นย่านที่มีพิพิธภัณฑ์อัดแน่นอยู่เยอะที่สุดเลยนะคะในซีกโลกตะวันตกค่ะมิวเซียมไมล์หรือว่าเวิร์พิพิธภัณฑ์ที่กู๊ดพูดถึงก็คือกลุ่มพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่บนถนน Fifth Avenue แล้วก็อยู่แทบจะติดรั้วเซ็นทรัลพาร์คเลยล่ะค่ะทั้งหมดล้วนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกซึ่งถ้าเราเดินมาจากเซ็นทรัลพาร์คนะคะที่แรกที่เราจะเจอก็คือ The Metropolitan Museum of Art เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะใหญ่ที่สุดในอเมริกามีชิ้นงานศิลปะกว่า 2 ล้านชิ้นในทุกยุคทุกสมัยจากทั่วโลกให้เราได้ชมกันค่ะ ใกล้ๆกันก็คือ The Guggenheim พิพิธภัณฑ์ศิลปะสุดล้ำที่จัดแสดงภายในตึกรูปทรงทันสมัยสะดุดตาจนใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องหยุดถ่ายรูปหรือว่าชื่นชมใกล้ๆกันนะคะก็คือ Cooper Hewitt Design Museum พิพิธภัณฑ์ห้ามพลาดสำหรับใครที่ตามหาแรงบันดาลใจในการออกแบบหรือว่าดีไซน์สิ่งของรอบตัวที่นี่เขาการันตีคุณภาพเพราะเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกของสถาบัน Smithsonian ค่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะยังมี The Jewish Museum
พิพิธภัณฑ์ชาวยิวเก่าแก่ที่สุดในโลกซึ่งยังคงเปิดให้ทุกคนมาเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็เรื่องราวชาวยิวผ่านวัตถุทรงคุณค่ากว่า 30,000 ชิ้นส่วนใครที่สนใจอยากจะมารู้จักตัวตนมหานครนิวยอร์กให้แท้จริงก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ Museum of the City of New York พิพิธภัณฑ์ที่ผสมผสานศิลปะแล้วก็ประวัติศาสตร์เข้าด้วยกันเพื่อถ่ายทอดอัตลักษณ์แท้จริงของนิวยอร์กได้อย่างลงตัวและท้ายสุดเลยนะคะก็คือ El Museo del Barrio ที่จัดแสดงงานศิลปะลาตินอเมริกันและแคริบเบียนมากมายเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้ชุมชนลาตินอเมริกันและแคริบเบียนในนิวยอร์กพร้อมๆไปกับการสร้างแรงบันดาลใจแปลกใหม่ให้กับชุมชนคนรักศิลปะนั่นเองค่ะใครชอบเสพงานศิลป์หรือว่าอินกับการทัวร์พิพิธภัณฑ์อยู่ย่านนี้ได้เป็นอาทิตย์แน่นอนค่ะวันนี้นะคะทั้งวันเราพาเดินเที่ยวชมตลอดทั้งเส้นของ Fifth Avenue เกือบ 10 กิโลเมตรด้วยกันค่ะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกย่างก้าวของเราเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมอารยธรรมและสาธารณูปโภคที่ครบครันจริงๆเลยนะคะรู้สึกได้เลยว่าถนนเส้นนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมอภิมหาเศรษฐีจากทั่วทั้งโลกถึงยอมเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นล้านเพื่อมาอยู่ที่นี่กันค่ะจะว่าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมนิวยอร์กเนี่ยก็สวยงามน่าสนใจใช่เล่นเลยนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้จะพาชมย่านอื่นๆกันต่อนะคะ